มันคือปลาคางเบือนค่ะชื่อภาษาถิ่นของที่นี่จะเรียกว่าปลาเกกหรือว่าปลาขบค่ะเป็นปลาประเภทกินเนื้อจะอาศัยและหากินในที่น้ำเชี่ยวน้ำวนแกงหรือว่าริมฝั่งส่วนลักษณะของปลาตัวนี้ส่วนหัวแบนเช่นเดียวกับลำตัวค่ะรูปร่างเพรียวยาวหัวและจะงอยปากจะงอนขึ้นด้านบนปากกว้างมากคางเชิดขึ้นจึงได้ชื่อว่าปลาคางเบือนยังไงล่ะคะ